ว่าตำรวจล็อกประตูแล้วก็ตำรวจล็อกประตูแล้วครับผมจะออกมาเพิ่มยังไงอยู่นะตอนนี้ครับผมก็ได้แล้วก็ที่ขอที่รักเลยที่พอเพื่อนดีเลยแต่พอไปยิ้มรอให้น้องเลยค่ะแล้วคุณทางนี้ค่ะต้องการกาดใช่ไหมคะทางกาดนะครับ ขายดีที่ครับไอ้พรุ่งนี้เดี๋ยวกูไปสะพานใหม่ไปซื้อเลยซื้อรถให้กูหน่อยเดี๋ยวกูมาขายให้เกิดอาชีพมาสั่งเลยได้ไหมคะ สั่งได้เลยครับพอไม่ผัด เอาไส้ไข่นก3แล้วก็ไส้ครีม2ค่ะ ไข่เท่าไหร่ครับไข่เขียว อะไรนะ ไข่ ไข่3ไข่3ครีม2เอารวยเลยเนี่ยวันให้ยังไปเมื่อวานไม่ได้ไปกระเด็กช้าไปถ้าจะมาคุณต้องเตรียมตัวนะแต่แบบถ้าแบบถึงเวลาผมจะออกอยู่สีมันเห็นเมื่อวานอยู่บางนาคือวันห้าแยกเป็นไรนะแรงนี่มากันมาพร้อมกันคนดีกันเลยครับคนนี้ฮะขันหลังเพราะว่าได้ปัจจัยตัดสองได้ดูทางเรายังไม่หยุดเรายังไม่หยุด พอจะได้กันค่ะ เพื่อนมาเพื่อนบอกกันก่อนนะ30 บาทครับ